ถ้าเราไม่ทำเลยเนี่ยรุ่นลูกรุ่นหลานเราอาจจะอยู่ไม่ได้เมืองไทยก็นับว่ายังขาดในทั้ง2ด้านทั้งในฝั่งของการเงินเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและการเงินเพื่อสนับสนุนการปรับตัวต่อภาวะโลกรวนที่ผ่านมามันก็มีเรื่องของ insect apocalypse ใช่ไหมครับคือแมลงหายไปเยอะมากแต่แบบเราก็ยังไม่เห็นผลลัพธ์ในแง่เสียของมันจนกว่าแบบ ecosystem มันจะ collapse ลงมาจริงๆครับดังนั้นผมว่าเราก็ควรจะช่วยป้องกันจนไม่ให้มันไปถึงจุดนั้นโดยการแบบ allocate เงินลงไปให้มากขึ้นครับWell, I think it's very clear that adaptation has been under-prioritized in Thailand. If you look at where the money is going again, and you don't even need to look at the tracker. It's very clear that this is a problem that's not just in Thailand, it's global. ถ้าไม่มีความเตรียมพร้อมไม่มีการจัดการที่ดีความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินก็เลี่ยงที่จะเกิดขึ้นไม่ได้ครับคือที่ผ่านมามันไม่เคยมีการแบบติดแท็กงบประมาณของภาครัฐเองก็ไม่ได้ติดแท็กว่าแบบมันวิ่งไป finance โครงการที่เป็น mitigation หรือ adaptation หรือโครงการอื่นๆอย่างไรเท่าไหร่ของฝั่งเอกชนเองก็ไม่ได้มีการติดตามข้อมูลเหมือนกันคือผมคิดว่าแบบสเต็ปแรกของการแบบทำ policy หรือการเริ่มทำแบบจัดเรื่องของ climate finance ในไทยให้เป็นระบบก็คือการวัดตัวเลขนี่ครับสิ่งที่ยากจริงๆก็คือการมองให้ทะลุว่ามันมีความผูกพันหรือมีซ้ำซ้อนกับเรื่องการทำงานในด้านอื่นยังไงอย่างเช่นเรื่องการลดก๊าซเรือนกระจก mitigation นะครับว่าในการทำงานด้านพลังงานการจัดการของเสียหรือขยะต่างๆเนี่ยมันมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับด้าน climate อยู่เท่าไหร่ที่ผ่านมาเรายังไม่เคยมีใครมองเห็นภาพรวมมาก่อนว่าการเงินซึ่งจำเป็นมากๆต่อการรับมือกับโลกรวนเนี่ยสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงในประเทศไทย People always say if you want to know what's happening follow the money right this is incredibly important to allow us to know how we're doing what progress we're making are we making the right decisionsประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่จะได้รับผลกระทบค่อนข้างมากจากภาวะโลกรวนนะคะทั้งจากภัยแล้งก็ดีหรือน้ำท่วมหรือคลื่นความร้อนและปัญหาอื่นๆตอนนี้มันก็ยังมีแบบเงินที่ allocate ลงไปน้อยมากอยู่เลยคือยังไม่ถึง 10% ของ climate mitigation นะครับแต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเรายังปล่อยให้สถานการณ์เป็นเช่นนี้ต่อไปเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดเราไม่มีเม็ดเงินที่ลงทุนลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพียงพอก็จะสุ่มเสี่ยงทำให้ประเทศไทยอาจจะไม่สามารถทำตามพันธสัญญาที่เราให้ไว้กับเวทีโลกแล้วก็รวมไปถึงอาจจะทำให้ภาคธุรกิจของเราเนี่ยสูญเสียความสามารถในการแข่งขันที่มีการประมาณการว่าประเทศไทยต้องการ adaptation financing need อีกเท่าไหร่ตัวเลขนั้นกับตัวเลขจริงที่เราเก็บได้มันโดดกันเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าถามความกังวลของพี่ก็จะมองว่าแบบส่วนที่เป็นด้านของ adaptation ยังมีความท้าทายอีกมาก Globally the priority in terms of climate finance has gone to mitigation only a very small percentage is going to adaptation and of that crumbs are coming to this region which is one of the most vulnerable regions to climate change so if you look at the urgency of the impacts that we're already facing we should be one of the regions most prioritizing climate adaptation and resilience building, yet it's not even centered in the climate change discourse. ภาคส่วนที่สำคัญมากๆในตอนนี้ที่อาจจะแบบถูกละเลยก็คือเรื่องของ biodiversity ครับคือมันยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนที่ผ่านมามันก็มีเรื่องของอะไรinsect apocalypse ใช่ไหมครับคือแมลงหายไปเยอะมากแต่แบบเราก็ยังไม่เห็นผลลัพธ์ในแง่เสียของมันจนกว่าแบบ ecosystem มันจะ collapse ลงมาจริงๆครับดังนั้นผมว่าเราก็ควรจะช่วยป้องกันจนไม่ให้มันไปถึงจุดนั้นโดยการแบบ allocate เงินลงไปให้มากขึ้นครับอันส่วนหนึ่งที่เราเจอแน่ๆคือเราเป็นประเทศกลุ่มที่ได้รับผลกระทบสูงมากจากเรื่องของ climate risk ถ้าเราไม่ทำเลยเนี่ยรุ่นลูกรุ่นหลานเราอาจจะอยู่ไม่ได้ก็คือเรื่องของ adaptationพี่เลยคิดว่าแบบถ้าเลือกได้หนึ่งอย่างที่อยากจะทำก็คืออยากจะให้มีการลงทุนไปกับโครงการด้านของ adaptation มากขึ้นอยากเห็นบทบาทของภาคเอกชนมากขึ้นที่จะเข้ามาร่วมลงทุนในโครงการด้านของ adaptation แต่อันนี้มันเป็นเรื่องที่ยากเพราะว่ากว่าจะไปถึงตรงนั้นได้มันจะต้องมีการแบบมีคล้ายๆกับพจนานุกรมที่ช่วย classify ว่าอันไหนเป็นโครงการที่เข้าข่าย adaptation อันไหนไม่ใช่ไม่งั้นรุ่นลูกรุ่นหลานเราจะแย่แน่ในการที่จะแบบต้องอยู่กับประเทศที่มันแบบเหมือนกับว่ามีความเสี่ยงสูงแล้วเราคงไม่ได้อยากให้ไปถึงจุดนั้นอะไรเงี้ยฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ลงทุนเพื่อปรับตัวต่อภาวะโลกรวนเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความเหลื่อมล้ำซึ่งสูงมากอยู่แล้วในประเทศไทยก็อาจจะถางกว้างต่อไปนะคะแล้วก็จะทำให้ประเทศไทยรวมถึงภาคธุรกิจเนี่ยได้รับผลกระทบได้รับความเสียหายซึ่งก็ย่อมส่งผลต่อความสามารถในการแข่งขันเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นทั้ง2มิติทั้งการเงินเพื่อลดก๊าซเรือนกระจกและการเงินเพื่อหนุนการปรับตัวต่อภาวะโลกรวนเนี่ยขาดไม่ได้ทั้งคู่ค่ะ